เอ็มบุษราคำโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดลูกสาวคนโตอบอุ่นหัวใจที่สุดเป็นโพสต์อวยพรวันเกิดลูกสาวที่อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆเอ็มบุษราคำได้เขียนข้อความลงอินตราแกรมเนื่องในวันเกิดน้องนาฬิกาลูกสาวคนโตว่าสุขสันต์วันเกิดลูกสาวของพามาเจเจอของบ้าน พี่สาวของน้องวันเวลาผ่านไปไวมากจริงๆนั่งดูรูปเก่าๆแล้วก็น้ำตาไหลขอให้ลูกเติบโตมาเป็นเด็กที่น่ารักร่างกายแข็งแรงมีความสุขสนุกกับช่วงวัยเด็กให้มากๆขอให้เป็นเด็กที่มีความสุขในหัวใจเยอะๆมาม้าและป่าป้าจะคอยเติมความสุขให้หนูลอหลอมหนูด้วยความรักขอให้เจอสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่ในชีวิตขอให้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองใฝ่ฝันและจงทำมันให้เป็นจริงในอนาคตอันใกล้โลกใบใหม่ของหนูจะเจอผู้คนมากมายพบเจอเรื่องราวอีกเยอะแยะจงจำไว้ว่าพามาจะอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเราหัวเราะในเรื่องขำๆไปกับหนูรอกอดหนูในวันที่ร้องไห้ หมามมาและป่าป้าจะเป็นเพื่อนคนแรกและเพื่อนคนสุดท้ายที่จะคอยรับฟังและซับพอร์ตหนูตลอดไปเดินหน้าอย่างมีคุณค่าให้สมกับชื่อนาฬิกานาะคะคนสวยของหมามมา